ได้เล่าถึงปัญหาวัยทองเพศชายว่ามีอยู่จริงและอยู่ใกล้ตัวคราวนี้มาถึงปัญหามหาชนกันบ้างปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้หญิงสมัยนี้เป็นกำลังหลักของครอบครัวและกำลังขับเคลื่อนโลกใบนี้แต่ปัญหาที่พบไม่ว่าจากคุณแม่คุณป้าคุณน้าพี่สาวน้องสาวเรียกว่าผู้หญิงทุกคนต้องเจอภาวะกฎแห่งธรรมชาตินี้นั่นก็คือวัยทองผู้หญิงค่ะวัยทองผู้หญิงเนี่ยสรุปโดยทฤษฎีนิดหน่อยนะครับมีเรื่องความรู้บ้างในวันนี้คือเฉลี่ยแล้วเนี่ยวัยทองผู้หญิงเนี่ยอยู่ราวๆสักในคนไทยก็สัก48ปีเป็นต้นไปจนถึง52นะครับวัยทองวัดจากอะไรบ้างเอาจากธรรมชาติเอาจากคนประชาชนทั่วไปเขาก็ดูกันจากประจำเดือนนะครับผู้หญิงเรามีมดลูกเป็นอวัยวะ 1. มีตัวผลิตฮอร์โมนคือรังไข่ทั้งสองข้างเมื่อวันใดวันหนึ่งผ่านไปเรื่อยๆไข่ที่ตกไปคือประจำเดือนแต่ละครั้งเฉลี่ยก็มีไข่ประมาณสัก400ใบนะครับมักจะไปหมดก็คือประจำเดือนหมดนะประจำเดือนหมดจากความเข้าใจที่ง่ายๆคือหมดแล้วน่าจะเข้าสู่วัยทองเราจะคอนเฟิร์มโดยการเจาะเลือดเป็นการบอกอีกทีนะครับเพราะว่ามีภาวะวัยทองหลายแบบนะผู้หญิงไม่เหมือนผู้ชายอะไรก็ตามแต่ที่ผู้หญิงคนหนึ่งวัยทองก็คือประจำเดือนหมดก่อนอายุ45เราเรียกวัยทองหมดก่อนวัยนะครับหรือ pre-menopause pre-menopause นี่เป็นภาวะที่ถือเป็นโรคอย่างหนึ่งนะอันตรายหมดวัยก็แก่วัยนะครับหมดช้าไปก็ใช่ว่าดีทุกอย่างในโลกใบนี้ถูกกำหนดมาให้อยู่ตรงกลางนะหมดช้าคือ52 53 54หลุด55ไปยังไม่หมดนี่เรียกว่าไม่ดีแล้วมดลูกเราพออยู่กับฮอร์โมนนานๆมีโอกาสถ้าหมดช้าคือเป็นเนื้องอกเป็นมะเร็งในมดลูกต้องตรวจสอบเยอะหมดวัยเกินไปก็แน่นอนนะครับลงไปดูความพิเศษของฮอร์โมนเพศหญิงหน่อยฮอร์โมนเพศหญิงมีอยู่2ตัวหนึ่งชื่อเอสโตรเจนอีกตัวหนึ่งชื่อโปรเจสเตอโรนนะครับทั้ง2ตัวนี้ทำงานบาลานซ์กันนะในแต่ละครั้งที่เราตกไข่เรามีประจำเดือนคือเขาก็จะหลั่งฮอร์โมนออกมาให้สมดุลกันเวลาฮอร์โมน2ตัวนี้หมดเนี่ยสิ่งที่หายไปคือ1อารมณ์นะฮอร์โมน2ตัวนี้มีผลมากกับอารมณ์ของท่านผู้หญิงทุกคนเมื่อหมดไปแน่นอนเราเคยได้ยินบางทีแม่เราบ้างยายเราบ้างพี่เราบ้างน้องเราบ้างภรรยาเราเองบ้างทำไมบ่นเยอะทำไมจุกจิกทำไมขี้โมโหบางครั้งทะเลาะทำไมซึมเศร้าบางคนอยากอยู่คนเดียวบางคนไม่อยากเข้าสังคมบางคนรู้สึกเบื่อหน่ายเหลือเกินตามมาด้วยนอนไม่หลับนอนหลับไม่ลึกบางทีไม่ได้หลับได้นอนเลยตามมาด้วยอีกร้อนวูบวาบมีเป็นกันบ่อยนะครับร้อนวูบวาบไม่ใช่ร้อนอย่างเดียวร้อนแล้วก็หนาวแล้วก็ร้อนแล้วก็หนาวนอนกลางคืนห่มผ้าหนาวแทบตายสักพักถีบออกเพราะเหงื่อออกเยอะเขาเรียกเหงื่อออกกลางคืนภาวะพวกนี้เกิดมาจากเอฟเฟกต์หรือปฏิกิริยาจากฮอร์โมนเพศหญิงที่หล่นลงไปจนเหลือน้อยนะครับงั้นผู้หญิงเองเนี่ยพอเราเดินทางมาจนถึงอายุ50เหมือนกับกระโดดล่มลงมาตกเหวเลยผู้ชายเราเวลาวัยทองเนี่ยจะค่อยๆหมดเหมือนสโลปค่อยๆสโลปลงมาเรื่อยๆอาการจะไม่เยอะผู้หญิงนี่เดินมาปุ๊บภาษาอังกฤษคนนึงบอกการแก้ภาวะวัยทองไม่ได้แปลว่าเราจะไม่กระโดดเหวนะไม่ได้สาวขึ้นนะแต่เราจะใส่ร่มชูชีพได้บ้างมีตัวช่วยให้กระโดดลงมาช้าหน่อยอาการจะไม่เยอะนะครับที่เหลือก็คือเป็นอาการที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราเช่นการเผาผลาญที่ตกลงทำให้พอวัยทองมาปุ๊บห่วงยางที่เอวหรือเซลลูไลท์มาทันทีขาเขอมีเซลลูไลท์มากไขมันเยอะขึ้นเพราะกินแล้วเท่าเดิมแหละออกกำลังก็ใกล้เคียงเดิมแต่ไม่เผาผลาญแล้วฮอร์โมนการเผาผลาญหายไปทำให้ผู้หญิงเสียเปรียบผู้ชายเยอะทำไมพอวัยทองปุ๊บอ้วนง่ายจังเป็นปัญหาทุกคนนะครับช่องคลอดที่แห้งลงอันนี้ปัญหาในเรื่องของสุขภาพทางเพศช่องคลอดแห้งลงอารมณ์น้อยลงน้ำหล่อลื่นไม่มีถือเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันในสถาบันครอบครัวนะครับเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่เรื่องลามกไม่ใช่เรื่องอนาจารแต่เป็นเรื่องธรรมชาตินะที่พอหายไปเนี่ยผู้ชายหมอบอกแล้วว่าวัยทองมาช้ากว่าผู้หญิงวัยทองมาปุ๊บอารมณ์ทางเพศและกิจกรรมทางเพศลดลงขอให้ฝั่งผู้ชายเข้าใจด้วยนะครับว่าเป็นเรื่องปกติต้องมีการแก้ไขมีการช่วยเหลือกันไม่ใช่ทิ้งกันนะปัจจุบันพูดเพิ่มเติมเล็กน้อยแล้วกันว่ามีสิ่งที่ช่วยในเรื่องสุขภาพทางเพศมากมายโดยที่ไม่ใช้ฮอร์โมนนะครับเช่นยาหล่อลื่นเจลหล่อลื่นหรืออะไรก็ตามแต่ซึ่งเดี๋ยวนี้ทำมาจากน้ำไม่มีการระเคืองระคายมากนะครับใช้ได้เพราะฉะนั้นพอเรากลับมาตรงนี้เนี่ยคำถามสำคัญเลยเมนหมดแล้วประจำเดือนหมดแล้วฉันจะแก่ลงจริงไหมนะครับแก่ลงถ้าเป็นทางทฤษฎีก็แก่ลงทุกคนนะอายุที่มากไม่จงรอเมนหมดก็แก่ลงนะครับ
นี่คือสิ่งสำคัญที่พอเรามาดูว่าคำถามที่ถามคือไม่แก่ลงละถ้าประจำเดือนที่หมดลงไปหมดไปตามธรรมชาติหมอบอกแล้วว่าถ้าหมดก่อน45ต้องมาหาหมอต้องมารักษาต้องมีการปรับฮอร์โมนให้วิตามินให้อะไรก็ตามแต่ให้ประจำเดือนกลับมาไม่งั้นกระดูกพรุนไวสมองเสื่อมไวนะครับหมดช้าเกินไปก็ต้องมานั่งดูกันแต่ถ้าหมดตามธรรมชาติไม่เป็นไรหมอมีความเชื่อว่าทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วโดยธรรมชาติความหมายคือถ้าเขาหมดโดยธรรมชาติเราก็ต้องมาแก้โดยทางอื่นโดยที่ไม่ได้ไปใช้ฮอร์โมนใช้อะไรที่มันเป็นเคมีใส่เข้าไปให้ประจำเดือนมาเรื่อยๆแล้วแก่ช้าลงไม่ใช่วิธีนะครับเมื่อประจำเดือนหมดปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือกระดูกอาจจะพรุนขึ้นเพราะฮอร์โมนไม่มีสมองอาจจะจำน้อยลงทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ว่า 2-3 อย่างนี้เราแก้ได้การออกกำลังเป็นตัวช่วยให้กระดูกพรุนช้าลงผู้หญิงหมดประจำเดือนคิดอย่างเดียวออกกำลังคุ้มแน่ออกก่อนหมดยิ่งดีนะครับ2ความจำแน่นอนอาจจะต้องมีบำรุงบ้างนะครับในปัจจุบันมีเลซิตินมีไบกิงโกมีฟอสฟาติดิลซีลีนหรืออะไรก็ตามแต่ในการบำรุงสมองผลิตภัณฑ์เหล่านี้ถ้าเลือกดูแล้วมีอย.มีการรับรองทานได้นะครับร้อนวูบวาบเหงื่อออกกลางคืนพวกนี้ออกกำลังถึงจะช่วยเพราะฉะนั้นภาวะหลังวัยทองเป็นภาวะที่ผู้หญิงต้องเจอทุกคนนะครับขอให้ทุกคนในบ้านเหมือนเดิมนะคุณลูกคุณพ่อเข้าใจคุณแม่ เข้าใจคุณภรรยาว่าเป็นภาวะปกติที่เราไม่ใช่ผู้หญิงเราไม่รู้นะครับถ้าเราให้ความเข้าใจทุกอย่างแก้ไขได้นะครับโดยการที่เราช่วยกันคุยกันพูดกันออกกำลังกายเท่านี้เราก็จะมีสถาบันครอบครัวที่มีความสุขขึ้นนะครับถ้าอาการที่ผิดปกติมากชัดเจนขอแนะนำว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนเรื่องวัยทองปรึกษาแพทย์นะครับอย่าไปรักษาเองอย่าไปเครื่องคำบอกเล่าคำกล่าวอ้างว่าผลิตภัณฑ์นั้นดีไม่ดีของทุกอย่างไม่มีอะไรดีกับคนทุกคนนะครับรักษาครอบจักรวาลไม่มีแน่เพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งคุยว่าปัญหาตรงนั้นคืออะไรและแก้ไขไปนะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้ในอาทิตย์นี้แล้วก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับถึงแม้ว่าผู้หญิงอย่างเราจะหลีกหนีอาการวัยทองไม่ได้แต่อย่างน้อยเราก็ควรรู้วิธีรับมือกับมันและที่สำคัญดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอส่วนคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นลูกหลานญาติรวมทั้งคุณสามีก็ควรเอาใจใส่ดูแลมากขึ้นอีกนิดจะได้ไม่มีปัญหาครอบครัวและสังคมไงล่ะคะโรคภัยไข้เจ็บอยู่รอบตัวเราเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราจะดูแลแล้วก็ใส่ใจสุขภาพของเรามากน้อยแค่ไหนค่ะรายการของเรานั้นดูแลทั้งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บความสวยความงามแล้วก็เวชศาสตร์ชะลอวัยในช่วงของคุณหมอแอมนะคะนายแพทย์ตนุพลวิรุณหการุณด้วยค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณหมอแอมก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกให้เรานั้นสวยหล่อตลอดกาลกันด้วยค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีข้อข้องใจหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของสุขภาพฝากคำถามไว้ได้นะคะที่ Facebook สุขใจใกล้หมอถ้าคำถามไหนส่วนตัวก็อินบ็อกซ์มานะคะแล้วมีคุณหมอตอบทุกคำถามเลยค่ะวันนี้หมดเวลาของสุขใจใกล้หมอแล้วจุ๊กจิ๊กพี่ปลายและก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะตะกอนหินปูนหลุดในหูชั้นในหลายคนบอกว่าเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกตกลงแล้วในหูเรามีตะกอนหินปูนด้วยเหรอคะคุณหมอมีครับอย่างน้อยเนี่ยคนไข้วันหนึ่งที่ตรวจเนี่ยจะมีสัก 4-5 คนเยอะขนาดนั้นที่เป็นกล้องวงล็อกที่จิ๊กเห็นเนี่ยเขามีโอกาสจะเกิดตะกอนหูหลุดไหมคะเวลาเขาเหวี่ยงศีรษะมีโอกาสไหมคะถ้าเวียงแล้วไปโขกอะไรก็อาจจะหลุดครับผมจะบอกคนไข้บอกว่าถ้าเป็นสุภาพสตรีผมจะบอกว่าให้นึกว่าตัวเองสวยเชิดอย่างเดียวห้ามก้มเพราะก้มเมื่อไหร่จะเวียนหัวสนับสนุนโดย BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ